เขมรเขมรก็บอกก็คือเขมรนั่นแหละลงเผาที่เขมรผสมกับทางลาวเป็นกระมูจบมากจะได้เยอะนี่จับรถขึ้นรถขึ้นจมูกจะเป็นธรรมชาติเจ้าสิเป็นพยาขับไกลแล้วนานนะครับตอนนี้เราก็ถึงปากแบงแล้วครับผมก็ได้ของขึ้นมาแล้วครับอันนี้ก็จะเป็นท่าเรือปากแบงนะครับแล้วท่องเที่ยวก็จะขึ้นมาแล้วก็จะมีพวกนี้ครับเป็นอะไรดีพวกโรงแรมเกสต์เฮาส์นะครับผมมาเสนอขายก็จะวิ่งไปถามในเรือเลยนะครับนี่ครับบรรยากาศท่าเรือปากแบงครับท่าเรือเท่าไหร่รู้ไหมต่างกันนักท่องเที่ยวส่วนใหญ่ก็จะเดินขึ้นไปก็มีนะครับเดินขึ้นไปดูมีทุกคน6 คนมันก็มีบรรยากาศของนักท่องเที่ยวเดินขึ้นไปครับนี่ครับท่าเรือปากเบงครับที่ลาวนะครับผมไม่ง่ายละมันจะตีกันไหมเนี่ยเอาไปแบ่งนะแบ่งเด้อกินได้จานนี้กันเลยแบ่งกันกระเป๋านี่พูดดีเลยแบบรีบยุ่งเลยแต่ละคน